จะเดินจงกรมก็ขี้เกียจจะนั่งสมาธิก็เกิดความท้อแท้นั่นคือกิเลสเข้าทำงานในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องหวังพึ่งตัวอย่ากลัวทุกข์เมื่อมีความมุ่งหวังที่จะทำจิตใจให้หลุดพ้นจากเครื่องบีบบังคับและกดท่วงทั้งหลายย่อมเป็นผู้มีท่าทางแห่งความเพียรด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรกลมกลืนไปอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ใช่เป็นผู้ล้าหลังไม่ใช่เป็นผู้เคยชินแบบโลกแบบกิเลสกับความเพียรทั้งหลายแต่เป็นผู้ระมัดระวังอยู่เสมอการจะแหวกว่ายตนเองให้หลุดพ้นจากสิ่งที่เคยบีบบังคับนั้นเป็นภาระอันหนักอยู่มากถ้าจะนำเรื่องกิเลสหรือจะปล่อยเปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาแทรกแซงในวงความเพียรแล้วไม่ว่าจะเป็นประโยชน์แห่งความเพียรใดจะเป็นไปด้วยความยุ่งยากวุ่นวายด้วยความรู้สึกภายในใจอยู่โดยสม่ำเสมอนี่เพิ่งทราบว่ากิเลสได้สวมรอยเข้ามาสู่วงความเพียรแล้วจะเดินจงกรมก็ทำให้อิจฉาละอาใจขี้เกียจขี้คร้านนั่นคือกิเลสเข้าทำงานเข้ากีดขวางจะนั่งสมาธิเพื่อบังคับจิตใจให้เข้าสู่ความสงบเย็นใจจากความวุ่นวายของกิเลสก็เกิดความท้อแท้อ่อนแอความท้อแท้อ่อนแอนี้คือเรื่องของกิเลสแทรกอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นความเพียรในอิริยาบถใดวิธีการใดไม่พ้นเรื่องของกิเลสจะเข้าแทรกแซงอยู่จนได้เพราะสิ่งเหล่านี้มีอำนาจมากในหัวใจของสัตว์โลกเฉพาะอย่างยิ่งในหัวใจของเราผู้เป็นนักปฏิบัติ จึงต้องต่อสู้ขัดขวางกันทั้งวันทั้งคืนเดินนั่งนอนเว้นเสียแต่หลับเท่านั้นงานนี้ถ้าเป็นงานของธรรมแท้แล้วจะเป็นความพออกพอใจเป็นความตะเกียกตะกายหวังเพื่อความหลุดพ้นโดยถ่ายเดียวเรื่องความยากความลำบากทั้งหลายนั้นไม่เป็นอารมณ์ภายในจิตใจขณะที่ประกอบความเพียรในประโยคนั้นๆเลยนี่คือธรรมแท้เป็นอย่างนี้ทุกข์หรือไม่ทุกข์ยากหรือไม่ยากความมุ่งหมายหรือความมุ่งมั่นเป็นหลักใหญ่ยิ่งกว่าความทุกข์ความลำบากทั้งหลายเหล่านี้นั่นคือความเพียรนั่นคือธรรมเรียกว่าวิริยะธรรมขันติธรรมหนุนเข้าไปท่านนักปฏิบัติทั้งหลายเมื่อไม่ได้ผ่านสิ่งเหล่านี้จะไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรแต่จะถือว่าเป็นมิตรเป็นสหายเป็นเลือดเนื้ออันเดียวกับความรู้สึกของเราที่คิดออกมาในแง่ต่างๆโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้คือตัวพิษตัวภัยที่สิงหรือแทรกสิงอยู่ภายในจิตใจของเราเลย ผู้ปฏิบัติจึงไม่ทราบว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรเป็นธรรมสุดท้ายก็กอบโกยเอาแต่กิเลสในวงความเพียรที่ตนเข้าใจว่าตนได้ประกอบความเพียรนั่นแหละไม่ได้มีธรรมติดมาด้วยแม้น้อยหนึ่งเลยมีการประกอบความภาคเพียรที่เป็นไปไม่ได้เพราะเหตุนี้ให้ท่านทั้งหลายทราบไว้นี่ไม่ได้คุยได้ปฏิบัติฟัดกันมาเต็มสติกำลังความสามารถชีวิตเป็นเดินตายมาไม่คาดไม่ฝันไว้เลยมาเป็นครูเป็นอาจารย์ที่ต่างคนก็เสกสรรปั้นยอว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ให้แนะนำสั่งสอนมาดังที่ปรากฏอยู่เวลานี้เลยในขณะที่ฟัดที่เหวี่ยงต่อสู้กับกิเลสเอาเป็นเอาตายแลกกันในขณะนั้นบางทีมันยังแทรกขึ้นมาได้ต่อหน้าต่อตาเราทั้งที่กำลังประกอบความเพียรอยู่นั้นว่าหนักมากไป
ทรมานมากไปเกินไปแทนที่จะให้กิเลสตายตัวเองจะตายเอาตัวเป็นคนต่ำต้อยเลวทรามไม่เหมือนมนุษย์มนาทั้งหลายจึงต้องมาได้รับความดัดสันดานการดัดสันดานอยู่ในสถานที่ที่ใครไม่พึงปรารถนาเช่นป่าเช่นเขาดังที่อยู่เวลานี้นี่มันแทรกขึ้นมาเหล่านี้เราอยากเข้าใจว่าเป็นธรรมเป็นเรื่องที่กิเลสที่ตามแทรกเข้ามาจะฉุดลากเราออกมาจากสถานที่ที่เหมาะสมสถานที่ที่ปราชญ์ทั้งหลายท่านได้ชัยชนะสถานที่ที่ปราชญ์ทั้งหลายท่านต่อสู้กับกิเลสมารทั้งหลายสถานที่ที่ท่านได้ชนะบริสุทธิ์พุทโธขึ้นมากิเลสจะฉุดลากออกมาจากสถานที่นั้นเข้าสู่ในเงื้อมมือของมันแล้วเหยียบย่ำทำลายเราไปเป็นประจำมันจึงแทรกขึ้นมาด้วยอาการกระซิบกระซาบและเป็นความรู้สึกอย่างนั้นซึ่งถ้าไม่มีสติปัญญาทันกับมันแล้วต้องคล้อยตามและล้มละลายไปได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่ที่กล่าวมาทั้งนี้เพิ่งทราบว่านี่แหละเล่ห์เหลี่ยมอันแหลมคมของกิเลสมันแทรกอยู่กับความภาคเพียรแทรกอยู่กับธรรมเกิดขึ้นไม่ได้เพราะเหตุนี้ในขณะที่บังคับจิตให้สู่วงแห่งความเพียรเพื่อความสงบใจมันก็สงบไม่ได้เพราะถูกกิเลสฉุดลากไปตามอารมณ์ของมันเสียจะพิจารณาทางด้านปัญญาก็กลายเป็นสัญญาอารมณ์อันเป็นเรื่องของกิเลสไปเสียจะก้าวออกทางไหนเดินออกทางใดมีแต่ฝากแต่หนามที่กิเลสไปปักเสียบไว้หมดให้ก้าวไปไม่ได้สุดท้ายก็ถอยกลับความถอยกลับเป็นเรื่องของกิเลสลากกลับอื่นความก้าวหน้าเป็นเรื่องของธรรมก้าวไม่ออกเพราะกลมายาของกิเลสมันมีความฉลาดแหลมคมมากกว่าอุบายสติปัญญาของเราที่จะก้าวเหยียบข้ามไปตามขวากตามหนามที่มันปักเสียบเอาไว้นั้นได้จึงต้องยอมจำนน แล้วก็มาตายอยู่ในกองทุกข์วันหนึ่งคืนหนึ่งนับดินฟ้าอากาศฟ้าแดดดินลมต้นไม้ภูเขารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนับไม่จบไม่สิ้นพรรณนาไม่จบไม่สิ้นสัมผัสสัมพันธ์อยู่ทั้งวันทั้งคืนนำไปคิดไปปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาหาความสุขไม่ได้ทำไมจึงไม่เข็ดหลาบสิ่งอันนี้เป็นของมีมาประจำโลกมีอยู่ยังไงก็มีอยู่ตามเรื่องของเขาแต่เรามันจิตใจของเราเพราะอำนาจแห่งความคึกขนองของกิเลสมันฉุดมันลากให้ติดให้พันให้ดูดให้ดื่มกับสิ่งที่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังมาถ้าจนจำเจนี้ว่าเป็นของใหม่เรื่อยๆไปถ้าเป็นอารมณ์ของกิเลสแล้วจะอร่อยสำหรับคนโง่ที่สุดอย่างพวกเราถ้าท่านผู้มีความฉลาดแล้วจะมีความเฉลียวฉลาดกับความสัมผัสสัมพันธ์ในสิ่งนั้นด้วยการบวกลบคูณหารไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของตนที่ควรจะรู้เท่าทันก็ให้รู้เท่าทันกันไปปล่อยวางกันไปสิ่งที่ควรเฉลียวฉลาดก็เฉลียวฉลาดกันไปไม่แตะต้องฝ่าฝืนกันอย่างนั้นจึงเรียกว่านักปฏิบัติกำจัดกิเลสมารซึ่งมีอยู่ภายในหัวใจของเรานี้ออกไปได้โดยลำดับเราจะได้เห็นความพ้นทุกข์และเห็นโทษของกิเลสไปโดยลำดับลำดาและเห็นคุณค่าของธรรมขึ้นไปเป็นขั้นๆตอนๆมีนักปฏิบัติเป็นอย่างนั้นจึงถูกตามทางของศาสดาเรื่องความสะดวกกายนั้นสะดวกสำหรับนักปฏิบัติสำหรับพระเราเพราะอะไรไม่มีขนขวายศรัทธาญาติโยมเขาพร้อมเสมอที่จะสนับสนุนไม่ว่าที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยเครื่องสนับสนุนเพื่อความเป็นอยู่ในเจตนาของเขานั้นเพื่อความสะดวกในการประกอบความเพียรของพระแต่เรามันกลับกลายเป็นความสะดวกสบายเพื่อกิเลสจะได้ฝังจมอยู่ภายในจิตใจและพอกพูนตัวเองขึ้นเหยียบย่ำทำลายจิตใจไม่มีเวลาบกบางบ้างเลยด้วยความสะดวกแล้วก็เกียจคร้านลืมเนื้อลืมตัวไปความลืมเนื้อลืมตัวนี้เราทราบไหมว่าคืออะไรถ้าเป็นนักปฏิบัติต้องทราบนี่แหละการประกอบความเพียรถ้าผู้ต้องการถอดถอนกิเลสต้องเป็นอย่างนั้นต้องคิดต้องอ่านอะไรต้องคิดต้องอ่านเสมออยู่เฉยๆใช้ไม่ได้ถ้าติปัญญาหุงต้มแกงกินไม่ได้สอนเพื่อหน้าที่ของสติปัญญาก็คือถอดถอนสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ตนออกโดยลำดับเท่านั้นมีวันหนึ่งคืนหนึ่งอยู่กันไปนับกันไปเดือนนั้นเดือนนี้ปีนั้นปีนี้ได้ประโยชน์อะไรมันมีอะไรบ้างเดือนอยู่ที่ไหนปีอยู่ที่ไหนเอาหาดูสิเป็นเนื้อเป็นตัวเป็น
ตนที่ไหนมีแต่มืดกับแจ้งที่สัมผัสสัมพันธ์อยู่กับทางตาของเราทางนี้มืดแจ้งก็มีอย่างนี้มาตั้งแต่กับไหนกันไหนตื่นไปไหนแล้วความจมอยู่ในกิเลสที่มันบีบบังคับอยู่ตลอดเวลานั้นทำไมไม่คิดทำไมไม่ตรองเพศของสมณะเป็นเพศที่ไตร่ตรองไม่ใช่เป็นเพศที่แบบหมูขึ้นเขียงล้อมสับล้อยำอยู่เท่านั้น มีต่างองค์ต่างมาจากทั้งทางใกล้ทางไกลมุ่งมาประพฤติปฏิบัติแล้วทำไมการประกอบความเพียรดูมันจะเหลวไหลไปโดยลำดับลำดาไม่ได้เรื่องได้ราวพอจะประกอบความเพียรฆ่ากิเลสกลับเป็นกิเลสฆ่าตนเสียแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ประกอบหงายลงซะแล้วจะหามรรคผลนิพพานมาจากไหนอำนาจของกิเลสมันมีมากเราก็หักห้ามจิตไม่อยู่เพราะความเพียรมีน้อยหรือความเพียรล้มละลายไปในขณะเดียวกันแล้วจะได้ชมสมาธิสมบัติคือความสงบเย็นใจได้อย่างไรไม่ต้องกล่าวถึงปัญญาสมบัติที่ปราชญ์ทั้งหลายได้ชมนั่นเลยเพียงสมาธิสมบัติความสงบของใจก็เป็นไปไม่ได้แล้วเราจะหวังความสุขความเจริญจากอะไรในแดนโลกธาตุนี้มีอะไรเป็นสาระสำคัญที่พอที่จะพึ่งพิงหรือตายใจได้นอกจากเรื่องเกิดเรื่องตายทับถมกันอยู่นี่ตั้งกับตั้งกันหาเวลาว่างเว้นไม่ได้ตลอดสถานที่หาที่ตรงที่วางว่าไม่มีป่าช้าเป็นไปไม่ได้เลยเพราะสัตว์บุคคลเต็มอยู่แผ่นดินนี้ทั้งในน้ำทั้งบนบกมีป่าเป็นป่าช้าได้ทั้งนั้นเพราะตายซ้ำๆซากๆตายแล้วตายเล่าตายทับถมกันอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่กับไหนกันไหนสถานที่ใดเป็นสถานที่ประเสริฐเลิศโลกหาป่าช้าไม่ได้นอกจากความหลุดพ้นไปเสียเท่านั้นเราจึงจะได้ปล่อยกังวลในเรื่องความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงก็ด้วยความเกิดความตายซึ่งหาบแต่กองทุกข์ไปโดยลำดับในภพชาตินั้นๆเราจะหวังความสุขความเย็นใจจากอะไรแล้วอยู่กับอะไรเวลานี้อยู่กับธาตุจะแตกอยู่แล้วเรายังไม่เข้าใจอยู่เลยวัตถุอันใดก็ตามสิ่งใดก็ตามอันขึ้นชื่อว่าสมมุตินี่จะหาที่ยั่งยืนตัวไม่ได้มีแต่จะพังสิ่งนั้นไม่พังเราก็พังต่างอันต่างจะพังด้วยกันแล้วอาศัยกันได้อย่างไรไว้ใจได้อย่างไรแล้วเราไม่เชื่อดังพระพุทธอย่างพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อใครเชื่อกิเลสก็เชื่อมานานแล้วนี่ได้ผลอะไรบ้างวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนปีหนึ่งที่เรานับเอาได้อะไรจากการนับนั้นนับลมนับแรงกันไปอย่างนั้นถ้ามันเห็นประจักษ์ภายในจิตดิมันร้อนอยู่ที่นี่ฟาดฟันกันลงที่มันร้อนนี้อย่าเข้าใจว่ามันอยู่ที่ไหนกิเลสอยู่ที่ไหนความรุ่มร้อนอยู่ที่นั่นความทุกข์อยู่ที่นั่นสติปัญญาอย่างลงไปที่นั่นความเพียรอย่างลงไปที่นั่นถ้ามันแตกกระจัดกระจายลงไปความเย็นไม่ต้องถามจะอยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่กับบ้านคืนปีเดือนมืดแจ้งสว่างที่ไหนกันล่ะเรื่องความทุกข์ทั้งหมดมันรวมอยู่ที่ใจร่างกายนี่ก็เป็นส่วนย่อยของจิตเสีย ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรความเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บหัวตัวร้อนแม้ถึงล้มถึงตายมันก็ไม่ได้เป็นข้อหนักแน่นเหมือนกิเลสที่สร้างกองทุกข์สร้างฟืนสร้างไฟเผารมจิตใจนั่นเลยอันนั้นเป็นกองทุกข์ที่มากและยืนนานที่สุดไม่เหมือนธาตุขันธ์นี้ซึ่งปรากฏขึ้นชั่วระยะการแห่งโรคภัยทั้งหลายแล้วก็ดับไปแม้ไม่ดับมันก็แตกสลายไปชั่วระยะการเท่านั้นแต่กิเลสฝังใจนี้มันฝังจริงๆทุกฝังจริงๆเพราะกิเลสพาให้ฝังทุกสิ่งต้องฝังกิเลสเป็นผู้ผลิตทุกเมื่อกิเลสจะมีมากมีน้อยทุกก็ต้องมีมากมีน้อยตามกิเลสไม่อยู่ที่ไหนให้ขุดค้นลงที่นี่ที่นักปฏิบัตินี่เราไม่มองเห็นอะไรนอกจากธรรมซึ่งเป็นที่ตายใจได้ขอให้พออย่าเสียดายชีวิตความเสียดายชีวิตความอิจฉาละอาใจต่อความเพียรประโยคต่างๆนั่นให้พึงทราบว่าตัวมารกิเลสมารมันแทรกตั้งหน้าตั้งตาต่อสู้มารเหล่านี้ไม่อย่างนั้นจะไปไม่รอดนะมาอยู่กับครูบาอาจารย์ก็มาอยู่เป็นการเป็นเวลาเท่านี้ไม่ได้กีรังถาวรอะไรเลยเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสมมุติร่างกายที่อยู่ด้วยกันนี่ไม่แยกเวลาเป็นก็แยกเวลาตาย
วันใดการหนึ่งแน่นอนไม่สงสัยนี้เวลามาศึกษาอบรมก็ควรจะตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติประโยชน์พยายามให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อจากครูบาอาจารย์ไปก็จะได้แนวทางนั้นไปประพฤติปฏิบัติตัวเองเวลานี้กำลังของธรรมที่จะพอเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้มีความร่มเย็นเป็นสุขมันไม่มีภายในใจแล้วจะเอาอะไรไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์ออกไปก็เป็นเหลวๆไหลๆล้มๆคันคานไปอย่างนั้นได้ประโยชน์อะไร อันไม่มีที่ไหนเลยเห็นชัดๆอยู่ในใจกิเลสกับใจกิเลสกับธรรมเท่านั้นถ้าผู้มีธรรมจะได้ทราบกันความทุกข์ไม่มีที่ไหนเราจะไปเข้าใจว่าอยู่ตามโลกธาตุที่กว้างขวางเบิ่งวางมันอยู่ที่หัวใจเพราะกิเลสอยู่ที่นี่ขุดลงไปที่นี่ฟันลงไปที่นี่อะไรมันขัดมันขวางตัวขัดขวางนั่นแหละคือตัวกิเลสขัดขวางธรรมถ้าทำแล้วไม่ขัดไม่ขวางไม่ทำความทุกข์ให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดเรื่องของกิเลสทั้งนั้นพาให้ได้รับความทุกข์ความลำบากนี่ก็พยายามไม่ให้มีการมีงานให้หมู่เพื่อนประกอบความภาคเพียรด้วยความสะดวกสบายวันหนึ่งก็24 ชั่วโมงทำไมจึงมองดูภายในจิตดวงเดียวเท่านี้ไม่ได้เรื่องเลยแล้วมองไปที่ไหนมันก็ทราบได้ชัดว่าไม่ได้มองไปที่จุดที่ควรจะแก้จะไขแต่มองไปจุดที่ควรจะสั่งสมกิเลสนั่นเองมันถึงไม่ได้เจออัดเจอทำแม้ความสงบก็มีไม่ได้เพราะไม่เสาะแสวงหาความสงบด้วยความจริงใจด้วยความมีสติมีปัญญาด้วยการฝึกทรมานอย่างแท้จริงทำไปนิดหน่อยก็ทะเลถลายไปตามเรื่องของกิเลสไปเสียมันเลยไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรสุดท้ายก็ให้กิเลสหลอกซ้ำลงไปอีกไปไม่ไหวแล้วถ้าไปไม่ไหวเป็นยังไงถอยดีกว่าเท่านั้นสิอะไรเมื่อก้าวไม่ออกแล้วก็ถอยดีกว่าและดีกว่าไม่คำนึงขึ้นว่าคำถอยการถอยมันดีดังอย่างไรถอยก็ถอยเข้ากว่าเข้าน้ำเข้าฟืนเข้าไฟให้เผาโดนตัวเองนั่นมันไม่ได้คิดนั่นเรื่องอุบายของกิเลสมันหลอกพวกเรามันหลอกอย่างนี้ถอยไปไหนทุกข์อยู่ตรงไหนฟัดมันลงไปตรงนั้นสิถ้าเป็นนักปฏิบัติมันจะเป็นปืนเป็นไฟอยู่ทั้งคืนก็วันนี้จะไม่นอนจะดูความร้อนของใจนี่มันร้อนมาจากอะไรถือความร้อนเป็นจุดเป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณาเมื่อจิตมันหมุนตัวอยู่ที่นั่นแล้วมันก็ไม่ได้คิดออกไปข้างนอกมันก็ไม่ได้สั่งสมสมุทัยการพิจารณาในจุดที่มันร้อนค้นหาเหตุหาผลความร้อนของมันเกิดมาจากไหนก็ค้นอยู่ที่จิตนั้นมันก็เป็นเรื่องของมากสุดท้ายความรุ่มร้อนมันก็จางไปหายไปนี่รู้ได้ชัดนะหายไปเพราะเหตุนี้นี่การพิจารณาความเปลี่ยนพิจารณาอย่างนี้นี่มาอยู่กี่ปีกี่เดือนน่าไม่ได้เรื่องได้ราวเหมือนกับธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นโมฆะสอนคนให้เป็นโมฆะเป็นสาระสำคัญก็คือกิเลสเท่านั้นจึงกอบโกยแต่กิเลสแทนที่จะพยายามตักตวงเอาทำตามความมุ่งหมายที่มาศึกษาจากครูจากอาจารย์เลยไม่ได้เรื่องมากเข้ามันเหลวมันไหลไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรยัวเยียมองไปไหนเต็มแต่พระเต็มเนรยัวเยียเหลวไหลทั้งนั้นถ้าลงยัวเยียแล้วงานอะไรที่จะสำคัญยิ่งกว่างานแก้จิตเดินไปไหนก็ดูมันจะจิตมันเป็นยังไงมันมาต่อสู้ท่าต่อสู้คือการพิจารณาการกำหนดอยู่เสมอคือท่าต่อสู้การปล่อยให้จิตลอยลมไปตามหน้าของกิเลสมันเป็นวิธีท่าต่อสู้อะไรมันเป็นวิธีให้มันลากขึ้นเสียงทั้งนั้นนี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ล่วงโรยไปผู้จะแนะนำสั่งสอนมันเป็นอัดเป็นธรรมเอาหลักเอาได้อย่างและหลักได้เกณฑ์ก็จะไม่มีแล้วเราเองก็ตั้งหลักตั้งเกณฑ์ขึ้นในตัวไม่ได้แล้วจะหวังพึ่งอะไรหวังพึ่งใครไปศึกษาลงครูบาอาจารย์ก็หวังพึ่งท่านด้วยอุบายแต่หวังพึ่งตนด้วยความเพียรของตนนั่นถึงถูกต้องท่านสอนไว้ในวงกรรมฐานนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วหรือนั่นคือดาบอันแหลมคมฟาดฟันกิเลสทั้งนั้น
เราจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นของไม่สำคัญเหนือบวชที่แรกอุปชฌาย์ท่านสอนว่าเกสาโลมานะฆ่าหลวงตาแต่โจเป็นต้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหนือแล้วหลงอะไรเดี๋ยวนี้ถ้าว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่หลงผมหลงขนเล็บฟันหนังเนื้อเดี๋ยวนี้เราหลงอะไรชั้นโลกหลงนี่ทั้งนั้นแต่ที่หลงเพราะอะไรเพราะกิเลสมันหลอกว่าเป็นของสวยของงามของกีรังถาวรว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายเป็นเขาเป็นเราทั้งที่สิ่งในธรรมชาตินั้นหาเป็นอย่างนั้นไม่มันไม่ได้เป็นมันเสกเอาเราก็หลงความเสกสรรตั้นยอความจอมปลอมของกิเลสและอย่างจมด้วยนี่ก็เลยเห็นว่าเกสาโลมานะขาทังตาตะโจเป็นของไม่สำคัญเข้าไปนั่นก็เป็นเรื่องสำคัญเฉพาะเรื่องของกิเลสเรื่องหลงคิดตามกิเลสเท่านั้นเพื่อความแยกแยะจึงต้องดำเนินตามหลักที่ท่านสอนนี่เพื่อคลี่คลายลงถึงความจริงเนี่ยเรียกว่าดาบฟันลงไปจนถึงความจริงขุดค้นลงไปจนถึงความจริงดูที่จะดูผมก็ดีผมขนก็ดีเล็บฟันหนังก็ดีดูให้มันละเอียดละออแล้วจะซึมซาบเข้าไปหมดทั้งวงภายในตลอดตัวถึงไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นมันจะเห็นเป็นความจริงไปหมดมาเห็นเป็นความจริงแล้วสิ่งเหล่านั้นคืออะไรมันก็ทราบชัดว่ามันปลอมความยึดมั่นถือมั่นจะเคยยึดมามากน้อยเพียงไรมันไม่สำคัญขอให้สติปัญญาอย่างลงถึงความจริงตามหลักธรรมของพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วเถิดมันจะถอนตัวขึ้นมาทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือภายในใจเมื่อถอนภาระออกจากใจหมดแล้วจะเป็นอะไรมันก็สุขเท่านั้นสงบสบายนี่พิจารณาอะไรก็ไม่ได้เรื่องเพราะว่าจะล้มจะตายตัวจะทุกข์จะลำบากการต่อสู้ฟังกับการต่อสู้ถ้าลงไปคำนึงถึงความลำบากลำบนอยู่แล้วตายเห็นนักมวยต่อยกันบนเวทีจะไม่มีคำนึงถึงเรื่องความลำบากลำบนเลยในขณะนั้นมีแต่ความหวังชนะมีแต่หวังช่องหวังโอกาสที่จะน็อกคู่ต่อสู้ให้พังลงไปเท่านั้นแม้ฉะนั้นยังแพ้ได้ที่ดีนี่เรายังจะแบกหามเอาความทุกข์ความลำบากความยากความท้อถอยแอเข้าไปในวงความเพียรด้วยแล้วมันก็มีแต่ถูกน็อกไปเท่านั้นเองนั่งกษัตริย์แต่ว่าเป็นพิธีเป็นกิริยาแล้วกิเลสมันไม่ใช่เป็นพิธีมันเป็นกิเลสจริงๆไม่ว่าจะอาการใดของกิเลสแสดงตัวออกมามันเป็นกิเลสทั้งมวลนั่นแหละ 100% ไม่มีบินเลยเพราะความเพียรของเราจะทันมันได้ยังไงเขาจะเริ่มความเพียรก็ให้กิเลสมาเตะมาถีบมายันให้ล้มละลายไปเสียความเพียรเลยไม่ได้เรื่องนี่สิมันทำให้อิจฉาละอาใจสำหรับผู้แนะนำสั่งสอนเอาการที่ก่อนที่จะมาสั่งสอนก็แทบลบแทบตายมาแล้วดังที่เคยได้พูดให้ฟังอยู่เสมอพูดนั้นพูดเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่พูดแนวทางให้เป็นคติแก่ผู้ปฏิบัติด้วยความตั้งใจได้ดำเนินตามเท่านั้นพูดเพื่อโอ้เพื่ออวดหาประโยชน์อะไรพูดตามหลักความจริงวิธีการต่อสู้กิเลสต่อสู้อย่างนั้นหนักเบาขนาดไหนเป็นอย่างนั้นนะเวลากำลังของกิเลสมันหนาแน่นมันต้องเลยเอากันหนักทีเดียวจนกว่าว่ามันเบาบางลงไปกำลังของกิเลสมันอ่อนลงไปทางธรรมก็สามารถแก่กล้าขึ้นมามันก็เบาลงพูดถึงเรื่องกำลังของกิเลสก็เบาลงกำลังของความเพียรสติปัญญาแล้วก็สามารถขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งได้คุยเขี่ยหานะฟังสิไม่ใช่มันจะมีเป็นกองพลอยู่ตลอดเวลาเมื่อถูกทำลายมันก็ต้องขาดลงไปลดน้อยลงไปเมื่อมันเหลือน้อยก็ต้องหลบซ่อนมาอาถรรพ์ไม่ได้พังไปหมดทิพหายไปหมดมันก็ต้องหลบซ่อนถ้ากิเลสมีกำลังน้อยมันก็ต้องเห็นได้ชัดความเพียรต้องแก่กล้าสามารถมันเป็นอยู่ในจิตดวงนี้ผิดขึ้นมาได้สติปัญญาเป็นเจ้าของจิตฝึกจิตได้หรือว่าเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสซึ่งครอบงำจิตให้
แต่กระจายไปได้โดยลำดับตำดาต้นนี่บืนไม่ได้มีแก่ใจที่จะบืนอุตส่าห์พยายามอย่างเล็กน้อยแต่ถอยไปเสียเราจะเอาการเอาเวลาเอาความหนักเบามากีดกั้นทางเดินแห่งความเพียรของเราหากเป็นอย่างนั้นจะไปไม่รอดเราต้องเอาเหตุเอาผลเอาความมุ่งหมายเอาความมุ่งมั่นเข้ามาเป็นตัวประกันมุ่งมั่นที่จะให้รู้ให้เห็นให้หลุดพ้นนะความเพียรหนุนไปตามความมุ่งมั่นไม่คำนึงถึงเรื่องความลำบากลำบนเพราะการต่อสู้เดินก็จะผ่านความลำบากลำบนไปไม่ได้เทียบทันทีเมื่อความลำบากทางความเพียรเกิดขึ้นความลำบากของกิเลสที่ทรมานเราเป็นยังไงเราต้องเอามาเทียบทันทีไม่อย่างนั้นไม่ทันกันจิตใจถ้าไม่สงบมันหาโลกอยู่ไม่ได้นะอยู่ไหนมันก็ร้อนไปหมดอะไรจะมีเท่าภูเขาเหล่ากามันก็เป็นกองอันนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นน่ะมันไม่สามารถที่จะมาทำความสุขให้เราได้ถ้าจิตไม่ทำความสุขแก่ตนด้วยความเพียรเสียเองเพราะตัวที่มันทำให้เกิดทุกข์มันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งต่างๆสมบัติเงินทองเป็นต้นมันไม่ได้อยู่ที่นู่นมันอยู่ที่นี่มันจึงทำลายได้ทั้งคนมีคนจนคนโง่คนฉลาดตามโลกสมมตินิยมแต่ถ้าเป็นคนฉลาดโดยหลักธรรมแล้วกิเลสต้องลดน้อยถอยลงไปจนกระทั่งสิ้นซากไปหมดไม่มีเหลือนั่นแหละกองมหาสมบัติอันใหญ่หลวงอยู่ที่ใจไม่ต้องไปหวังพึ่งพิงอะไรพอตัวอยู่กับนั้นเสร็จถึงนั้นก็รู้แล้วว่านั้นเป็นนั้นเป็นนั้นเป็นนั้นมันเกาะเกี่ยวกันหาอะไรต่างอันต่างจริงต่างอันต่างรู้ต่างเข้าใจกันแล้วก็ปล่อยวางไว้ตามความจริงแม้ที่สุดร่างกายที่อาศัยกันอย่างนี้ก็สักแต่ว่าอาศัยกันอยู่เพียงชั่วระยะการเท่านั้นไม่ได้หวังที่จะพึ่งพิงมันไปตลอดกาลเช่นเดียวกับเครื่องมือที่เราอาศัยเมื่อใช้ได้ก็ใช้กันไปมันหมดสาระที่ควรจะใช้ได้ต่อไปแล้วก็ทิ้งจะมาแบบมาหาไม่ทำไมร่างกายทุกส่วนมันก็เป็นเหมือนเครื่องมือเป็นเหมือนเครื่องอาศัยชั่วระยะการเท่านั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นอาการแต่ละอย่างของมันเท่านั้น จิตก็เป็นจิตไม่พึ่งพิงไม่อาศัยไม่บกพร่องพอที่จะไปเอื้อมนั้นเอื้อมนี้ยึดนั่นยึดนี้จิตพอตัวจิตก็ปล่อยดูตามหลักธรรมชาติของตนแต่ว่าอธิตาหิตโนนาโถเป็นที่พึ่งของตนได้ก็พูดได้ทั้งภาคปฏิบัติทั้งความสมบูรณ์ของจิตได้จากผลช่วยตัวเองได้แล้วพอตัวแล้วไม่พึ่งตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนไม่ไปสนใจยิ่งกว่าความจริงที่ประจักษ์กับจิตนี่โดยสมบูรณ์แล้วพอแล้วเป็นอย่างนั้นไม่ปล่อยคว้ามีผลในการประกอบความภาคเพียรเป็นอย่างนั้นธรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นธรรมสดๆร้อนๆอยู่แท้ๆทำไมถึงจะมาล้าสมัยสำหรับพวกเราถ้าพวกเราไม่เป็นคนที่ล้าสมัยเองทำล้าสมัยก็คือผู้นั้นแหละผู้ล้าสมัยไม่สามารถที่จะนำธรรมเข้ามากำจัดกิเลสได้ปล่อยกิเลสให้มันล้ำสมัยเข้าไปเหยียบย่ำทำลายเข้าไปไม่ลดละความทุกข์ความลำบากไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์เวลาอิริยาบถใดว่าจะลดน้อยถอยลงไปเลยเพราะกิเลสไม่เคยคำว่าพอแล้วไม่เคยมีในกิเลสมีแต่บึกบืนต่อเหยียบย่ำทำลายไปเรื่อยๆเหมือนไฟได้เชื้อคำว่าพอแล้วของกิเลสไม่มีแล้วเราจะเอาความพอดีจากกิเลสที่ตรงไหนจะเอาความสุขจากมันได้ที่ใดไม่มีถ้าไม่เอาความสุขจากธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่มีประมาณมีเหตุมีผลมีกฎมีเกณฑ์มีเท่านั้นจึงจะเป็นไปได้เอาขุดลงไปที่กำหนดอะไรก็เอาฝากเป็นฝากตายตรงนั้นความรู้ให้ยั่งลงในจุดที่ทำงานนั้นเมื่อว่ากำหนดอานาปานสติลมหายใจเข้าออกก็ให้รู้อยู่เฉพาะลมอย่าไปเสียดายกับสิ่งใดซึ่งเคยสัมผัสสัมพันธ์มาแล้วผู้สัมผัสสัมพันธ์ก็คือจิตนี่เองไปคิดไปปรุงไปหลอกหลอนตนเองว่านั่นเป็นนั่นนี่เป็นนี่เสียดายดูดดื่มไปกับอารมณ์หลอกลวงตัวเอง
ไม่มีเวลาจบสิ้นพอจะนั่งภาวนาก็ถูกมันฉุดมันลากไปความปรุงมันเป็นความหิวความอยากดีดดิ้นขึ้นมาที่ใจเป็นภาพเป็นพจน์ขึ้นมาแล้วก็หลงไปตามภาพตามพจน์หลงตื่นเงาตัวเองนั่นแหละในขณะนี้จะให้อยู่กับงานเช่นอานาปานสติในวงปฏิบัติเพื่อความสงบก็ให้อยู่ตรงนั้นให้รู้อยู่กับลมเข้าลมออกไม่ยอมให้ไปไหนและไม่หวังผลอะไรด้วยทั้งโลกธาตุนี้เหมือนไม่มีเฉพาะความรู้สึกกับงานที่ตนทำเช่นลมกับความรู้เท่านั้นไม่มีเท่านั้นถ้ากำหนดทำบทใดก็ให้มีแต่ทำบทนั้นกับความรู้นั้นเท่านั้นเหมือนโลกไม่มีไม่เสียดายกับอะไรเลยผลไม่ต้องถามขอให้เหตุสืบเนื่องกันไปติดต่อกันไปโดยไม่ขาดมากขาดตอนเถิดได้ยินคำว่าความสงบซึ่งได้ยินแต่ชื่อนั้นก็จะปรากฏขึ้นที่ใจดวงนั้นนี่วิธีการทำอย่างนั้น พูดถึงเรื่องปัญญาก็การเวลาใดที่ควรจะพิจารณาทางด้านปัญญาก็บังคับกันเช่นเดียวกันไม่ให้มันทะเลสลายไปได้วิ่งขึ้นวิ่งลงเที่ยวท่องเที่ยวอยู่ในกรรมฐาน5นี่เวสาโลมานะขาเป็นตาไตตูหรือในรูปประขันนี้ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันนี่มันท่องเที่ยวอย่างนี้หรือจะเทียบออกข้างนอกก็เทียบได้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายมีได้ทั้งภายนอกภายในแล้ววกเวียนกลับไปกลับมาเทียบสัดเทียบส่วนกันลงในหลักความจริงด้วยความบังคับจิตด้วยสติด้วยปัญญานี่คือการทำงานที่ถูกต้องที่จะให้รู้ให้เห็นธรรมทั้งหลายมันเป็นความจริงของจริงจะปรากฏขึ้นที่ใจผู้ทำจริงนี่แหละไม่ไปที่อื่นสอนก็สอนแล้วก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยสอนแล้วสอนเล่าจนเหน็ดจนเหนื่อยกำลังวังชาก็ลดลงโดยลำดับลำดาทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วประชุมหรืออบรมท่านเน้นแต่ละครั้งละครั้งรู้สึกได้ตั้งเป็นประโยชน์พยายามเพราะถ้าเป็นไม้ประโยชน์มันหนักกำลังเราน้อยต้องพยายามยกขึ้นถ้าการรวมแนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อนแต่ละการเวลานี้ก็ต้องเหมือนกับว่าได้ยกขึ้นพยายามยกขึ้นหนักก็พยายามยกขึ้นเป็นอย่างนั้นไปแล้วทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนเพราะเครื่องมือมันไม่อำนวยเพื่อนจึงควรสนใจธรรมที่แนะนำสั่งสอนมากน้อยเป็นความแน่ใจว่าไม่ผิดทั้งด้านสมถะและด้านวิปัสสนาจิตใจมันรู้แจ้งแทงทะลุในความจริงทั้งหลายดูจะเป็นอย่างไรใจดวงนี้ซึ่งมันเคยโง่เง่าเต่าตุ่นมันเคยอยู่ใต้อำนาจของกิเลสบีบบังคับมาแล้วได้ดีดตนออกจากสิ่งเหล่านี้เสียทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือแล้วเป็นอิสระความเป็นอิสระของจิตประเภทนี้จะเป็นอย่างไรมันผิดกับอิสระทั้งหลายที่เขาพูดกันในโลกนี้ไหมให้รู้ดิจะไม่มีอะไรเหมือนอิสระของจิตที่ไม่มีสมมุติใดๆเข้าเกี่ยวข้องเลยจะเป็นอิสระอย่างไรไม่เคยเห็นก็ตามเมื่อเจอเขาแล้วเป็นที่ประจักษ์หายสงสัยทันทีเวลานี้สิ่งที่มืดเม็ดปิดตาทั้งหลายมันครอบหัวใจจึงแสดงอำนาจแสดงความแปลกประหลาดและอัศจรรย์ขึ้นมาตามหลักธรรมชาติของตนไม่ได้เพราะสิ่งจอมปลอมทั้งหลายมันปิดมันหุ้มห่อจึงกระดิกตัวไม่ได้กระดิกออกมาอาการใดมีแต่กิเลสพาให้กระดิกไม่ใช่ทำพาให้กระดิกพาให้คิดให้ปรุงเวลานี้เรากำลังอยู่ในภาวะเช่นนี้จงพยายามตะเกียกตะกายถ้าอยากเห็นความประเสริฐแดนประเสริฐหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายภายในจิตใจตลอดถึงภพชาติต่างๆที่จะแบกหามทุกข์ติดตามกันไปในระยะต่อไปนั้นจะขาดสะบั้นลงจากที่จิตดวงปัจจุบันที่ตัดขาดจากเชื้อทั้งหลายแล้วนี้เท่านั้นไม่มีที่อื่นที่ใดจะเป็นของแปลกประหลาดจะเป็นของอัศจรรย์จะเป็นสิ่งที่ตัดสินกันลงได้แล้วอย่างแน่ชัดยิ่งกว่าใจที่ตัดสินจากที่กับกิเลสทั้งหลายได้แล้วอย่างแน่ชัดไม่มีอะไรที่จะยิ่งกว่านี้ในความประเสริฐก็ดีอยู่ที่ตรงนี้ข
ขณะที่พิจารณาทางด้านปัญญาก็ให้กรองเข้าไปจะเป็นอสุภะอสุภังก็ให้ดูข้างนอกข้างในเทียบเคียงกันตามความจริงยากฝืนความจริงแยกแยะกันนั่นเป็นนั่นนี้เป็นนี้จิตดูไปจิตจะเพลินไปแล้วความเพลินในจิตขณะนั้นไม่ได้เหมือนความเพลินในกิเลสความเพลินในการพิจารณานี้เป็นความเพลินในธรรมจิตใจจะค่อยเบาลงไปทั้งเกิดปีติก็มีบางครั้งบางคราวขนพองสยองก้าวในขณะที่พิจารณาเห็นความจริงของมันในส่วนร่างกายแง่ต่างๆเพลินอยู่นั่นกำหนดพิจารณาพังทลายลงไปทั้งๆที่มันยังไม่แตกไม่พังกำหนดเวลามันพังมันเป็นยังไงเวลามันแตกมันเป็นยังไงไอ้กิเลสหลอกมันทำไมหลอกได้เราจะพิจารณาแก้ความหลอกหลอนจอมปลอมของกิเลสด้วยการพิจารณาทิ้งอสุภะอสุภังก็ดีเรื่องแตกเรื่องสลายทำลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ดีซึ่งเป็นธรรมแก้ความจอมปลอมไปแท้ทำไมจะผิดไปกำหนดดูเวลามันแตกมันสลายเป็นยังไงพอความรู้สึกนี้ได้พ้นจากร่างนี้ไปเสียเท่านั้นร่างกายนี้ก็เหม็นซุงทั้งท่อนแต่ซุงทั้งท่อนมันไม่เหม็นไม่ปฏิกูลในร่างกายนี้ตัวปฏิกูลโสโครกไม่มีอะไรเกินร่างกายมนุษย์เหม็นคลุ้งไปหมดเนี่ยเราก็ดูตอนนี้ก็พิจารณานั้นก็พังทลายลงไปเปื่อยลงไปหน้าลงไปกำหนดลงไปดูลงไปนี่เวลามันแตกมันเป็นอย่างนี้นั่นเรียกว่ากลางตาข่ายคือญาณปัญญาญาณครอบไว้หมดออกจากนั้นก็ลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟแล้วใจเป็นยังไงใจก็เป็นความรู้ที่เด่นชัดอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเป็นความรู้อยู่เช่นนั้นเหตุใดสิ่งเหล่านั้นจึงจะมาเป็นเราเป็นของเราได้ไม่ใช่อันเดียวกันแท้ๆเห็นได้อย่างชัดนั่นน้ำก็เป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟเหตุใดจึงมาถือว่าเป็นเราเป็นของเราเอามาบวกกันทำไมอย่างหน้าด้านว่างั้นที่สอนเจ้าของกิเลสพาให้หน้าด้านนี่ว่ากิเลสในตัวหน้าด้านเนี่ยเอาแหลกลงไปพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าถือเป็นการเป็นงานจริงๆไม่ต้องกำหนดกฎเกณฑ์ว่าหลายครั้งหลายหนกี่เที่ยวตลบทบทวนเอาจนเข้าใจความเข้าใจเป็นของสำคัญเข้าใจจนกระทั่งมาอิ่มพอในความเข้าใจรู้แจ้งเห็นชัดในสิ่งเหล่านี้แล้วไม่ต้องบอกมันปล่อยเองทั้งการพิจารณาทั้งความยึดมั่นถือมั่นมันปล่อยเองไม่มีใครบอกก็ปล่อยก็เมื่อรู้แจ้งเห็นชัดหมดแล้วจะไปพิจารณาอะไรอีกเนี่ยแล้วจะไปยึดไปถืออะไรกันอีกมันรู้แล้วเวลาที่ยึดก็เพราะความไม่รู้มันถึงได้ยึดเพราะฉะนั้นการพิจารณาจริงเพื่อจะให้รู้เพื่อจะถอนความยึดมั่นถือมั่นที่เรียกอุปาทานออกมาทั้งรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์มันมีลักษณะเช่นเดียวกันเป็นเพียงว่าหยาบละเอียดต่างกันเท่านั้นอาการเหล่านี้มันเป็นสมมติมันไม่ใช่ตัวจริงเพราะฉะนั้นในพิจารณาชัดเจนอย่างนั้นนะมันจะหนีจากจิตได้ยังไงมันก็ต้องเข้าไปตรงนั้นเพราะไม่มีอะไรจะสัมผัสสัมพันธ์เนื่องจากได้รู้ได้เห็นได้ละได้ปล่อยวางทั้งหมดแล้วด้วยปัญญาอันใดที่มันสัมผัสสัมพันธ์มันก็ต้องตามมันที่สัมผัสสัมพันธ์หรือดูดดื่มนั่นแหละความดูดดื่มตรงนี้จะมีอยู่ที่จิตเท่านั้นไม่ว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสไม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะหมดความดูดดื่มพอรู้แจ้งเห็นชัดไปหมดแล้วนั่นจิตมันรู้เองอย่างนั้นสิ่งที่จิตจะถือเป็นเป้าเป็นหมายเป็นที่ยึดหรือเป็นที่พิจารณาก็มีแต่ความรู้มันจะกำลังจะเข้าจิตระเบิดกันแล้วระเบิดภพระเบิดชาติระเบิดวัฏจิตให้กลายเป็นวัฏจิตขึ้นมาในจุดที่จิตรู้อยู่นั่นแหละสติปัญญาก็ย่างเข้าไปตรงนั้นพิจารณาคลี่คลายกันไปแยกแยะกันมาเช่นเดียวกับสภาวธรรมส่วนอื่นโดยถืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นที่รวมลงเพราะสมมุติทั้งปวงอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นภาชนะสำหรับเป็นที่รวมลงอย่างสมมุติทั้งมวลลงที่จุดนั้นไม่ไปไหนจิตเมื่อยังมีสมมุติอยู่มันไม่เป็นไตรลักษณ์มันจะเป็นอะไรนะนี่ต้องพิจารณาไม่คาดกำหนดจดจ่อลงไปให้เห็นความจริงขึ้นมาเองไปคาดก็ผิด
เมื่อมันเข้าถึงความจริงของมันแล้วมันก็แตกกระจายเท่านั้นภพชาติจะมาจากไหนก็รู้ได้ชัดนะเนี่ยคำว่ายากอย่างงานใดก็ตามมันไม่ได้เป็นงานที่ยุ่งยากลำบากลำบนทรมานที่สุดตลอดถึงเอาชีวิตเข้าแลกเขาเป็นตัวประกันยิ่งกว่างานต่อสู้กับกิเลสด้วยการภาวนานี่เลยเพราะเรื่องวัฏฏะนี่เป็นเรื่องใหญ่โตมากความหมุนเวียนความเกิดแก่เจ็บตายในภพน้อยภพใหญ่เป็นเรื่องใหญ่โตมากกิเลสพาให้เป็นการที่จะรื้อถอนกิเลสอันเป็นตัวภพชาติที่พาให้เกิดแก่เจ็บตายนี้จึงเป็นของที่ทำเล่นๆไม่ได้ต้องเอาให้จริงให้จังเอาให้ขาดสะบั้นลงในปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าท่านหลุดพ้นจากทุกข์ท่านหลุดพ้นอย่างไรพอเราหลุดพ้นจากทุกข์นี้เท่านั้นก็ไม่สงสัยพระพุทธเจ้าอ๋อหลุดอย่างนี้เองพ้นอย่างนี้เองพุทธะแท้คืออะไรพระพุทธเจ้าองค์เอกแท้คืออะไรมันก็รู้เองก็คือองค์เอกอันนี้แหละนั่นนอกจากนั้นก็มีแต่เรือนร่างเท่านั้นเป็นพระกายก็เป็นเรือนร่างของพุทธะที่อาศัยอยู่พระสาวกอรหันต์ละหันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านองค์ก็จะสงสัยไปที่ไหนรู้แบบเดียวกันเห็นแบบเดียวกันความจริงเท่ากันอาจจะพูดประเสริฐก็ประเสริฐแบบเดียวกันถ้าสงสัยไปไหนจริงนั่นเมื่อถึงขั้นมันหมดสงสัยสิ้นสงสัยแล้วก็ต้องสิ้นอย่างนั้นเรียกว่าสันทิฏฐิโกเห็นเองรู้เองไม่ต้องไปถามใครอีกแหละอันนี้อย่างที่ท่านแสดงว่าในกาลามสูตรไม่เชื่อตำรับตำราไม่เชื่อตามครูอาจารย์ที่ควรเชื่อได้อะไรอันนี้อันนี้เป็นธรรมขั้นสูงอยู่มากแต่ส่วนมากเราจะเข้าใจว่าเป็นธรรมขั้นสอนกามชนพวกว่าพวกนั้นเป็นธรรมดาความจริงธรรมนี้เป็นธรรมที่สูงอยู่มากทีเดียวท่านหมายถึงธรรมอันนี้คือให้รู้ประจักษ์ตัวเองนั่นน่ะฟังจากพระพุทธเจ้ามาจะเอาความเชื่อจากพระพุทธเจ้ามาเป็นมรรคผลนิพพานของตัวเองมันก็เป็นไปไม่ได้ท่านสอนมันเป็นความจริงสำหรับท่านแต่เมื่อเรายังไม่เห็นอันนี้เรายังไม่จริงนะพอมาเจอกันก็อย่างประจักษ์แล้วนี่แหละจริงไม่เชื่อใครทีนี้เชื่อตัวนี้ถนัดยิ่งกว่าเชื่อใครๆทั้งนั้นแม้พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนเข้ามาที่ตรงนี้ให้เชื่ออย่างนี้ให้รู้ให้เห็นอย่างนี้แล้วก็เชื่อเองนี่แหละกาลามสูตรจึงเป็นธรรมที่สูงมากทีเดียวพูดตามธรรมชาติแล้วเมื่อตามสมมุติทั่วไปหรือในขั้นทั่วไปแล้วไม่เชื่อครูอาจารย์จะเชื่อใครผู้ควรเชื่อได้ก็ต้องเชื่อสิไม่เชื่อตามหลักตำราเราเรียนมาทำไมสวขาธรรมที่ตัดไว้ชอบ80,000 ธรรมขันธ์นี่เป็นธรรมที่ชอบทั้งนั้นไม่เชื่อเหล่านี้จะเดินได้ยังไงก็ต้องเชื่ออันนี้เดินไปตามนี้แต่บทสุดท้ายแล้วให้เชื่อตรงนั้นให้เชื่อตัวเองเพราะธรรมเหล่านี้จะส่งเข้าไปสู่จุดนั้นจุดเพื่อเชื่อจุดเชื่อตัวเองพอถึงนั้นแล้วก็ปล่อยหมดธรรมะ80,000ธรรมขันธ์รวมลงเป็นจุดเดียวเชื่อตรงนั้นด้วยตัวเองนั่นที่ท่านแสดงไว้ในกาลามสูตรลงจุดนี้เองดังที่พระพุทธอย่างพระสารีบุตรท่านพูดนั้นพูดถึงเรื่องธรรมที่ควรเชื่อตัวเองแม้พระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้สนใจที่เชื่อพระองค์เราเชื่อเราเองนั่นว่ามันจนพระปุถุชนทั้งหลายไปฟ้องร้องพระพุทธเจ้าว่าพระสารีบุตรเป็นมิจฉาทิฏฐิเหยียดย่ำทำลายศาสดาหรือดูถูกดูหมิ่นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบทันทีแต่เพื่อจะเอาเหตุเอาผลจากพระสารีบุตรชี้แจงจากพวกตาบอดหูหนวกนั้นก็เรียกพระรับสั่งให้พระสารีบุตรเข้าเฝ้าแล้วรับสั่งถามว่าเป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหมใช่ข้าพระองค์เชื่อพระพุทธเจ้าก็เชื่อแต่เชื่อเพื่อเข้ามาสู่จุดที่จะเชื่อตัวเองนี้แน่เมื่อถึงที่นี้แล้วข้าพระองค์หมดปัญหาไม่เชื่อใครเชื่อธรรมชาติอันนี้ถูกแล้วสารีบุตรนานฟังเลยนี่แหละที่เราในแสดงไว้กาลามสูตรหมายถึงปัตตังเวตโววินดูหิและสันทิฏฐิโกนี่เองเห็นเองนี่ภาคปฏิบัติเท่านั้นที่จะเข้าสู่จุดนี้ได้ปริยัติก็เป็นแนวทางสอนเข้ามา
เดินตามปริยัติเดินเข้ามาด้วยการปฏิบัตินี้ปฏิเวทก็จะเข้าใจโดยลำดับจนกระทั่งรู้แจ้งแทงทะลุโดยตลอดทั่วถึงนี่ว่าเชื่อตัวเองได้100%แล้วไม่เชื่อใครเชื่อตามหลักธรรมชาติเชื่อตามหลักความจริงที่มีที่เป็นอยู่กับตัวเองนี้นั่นผู้ที่จะทรงทำเหล่านี้ได้ก็คือต้องปฏิบัติมีจิตภาวนาเป็นสำคัญพระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยการปฏิบัติพระสาวกบรรลุธรรมด้วยการปฏิบัติไม่ได้บรรลุธรรมด้วยเพียงแค่ความจดจำเฉยๆแต่บรรลุด้วยการปฏิบัติแม้การฟังเทศน์ก็เป็นภาคปฏิบัติภาคหนึ่งเหมือนกันไม่ด้อยกว่าการปฏิบัติทั้งหลายดีไม่ดีเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำแต่สำหรับเราเองถนัดว่าภาคปฏิบัติจากการฟังโดยครูบาอาจารย์ทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในทางศีลสมาธิปัญญานิมุตติหลุดพ้นแสดงนี้เป็นภาคปฏิบัติอันเยี่ยมกว่าการปฏิบัติโดยลำพังตัวเองเป็นไหนเพราะไม่ต้องไปปรับไปปรุงไปแก้ไปไขไปหุงไปต้มท่านปรุงให้มาเรียบหมดเราคอยจะดื่มกินเท่านั้นนี่หมายถึงท่านผู้ชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลตามความรู้จริงเห็นจริงของท่านจริงๆไม่ผิดคาดแต่การแสดงก็มีหลายแง่ภูมิขึ้นอยู่กับผู้แสดงเป็นสำคัญถ้าผู้แสดงรู้อัดรู้ทำภูมิใดก็จะแสดงภูมิอัดภูมิทำนั้นได้ชัดเจนเช่นภูมิสมาธิก็อธิบายสมาธิได้ชัดเจนภูมิปัญญาขั้นใดก็อธิบายภูมิปัญญาขั้นนั้นได้ชัดเจนภูมิสูงสุดของปัญญาแล้วก็อธิบายได้อย่างแตกฉานเต็มอัดเต็มทำเต็มเหตุเต็มผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีสงสัยถึงขั้นนิมุตติหลุดพ้นไม่มีอัดมีอั้นท่านแสดงได้อย่างเต็มภูมิเพราะท่านเป็นผู้ทรงไว้แล้วซึ่งนิมุตติโดยสมบูรณ์ภายในใจแล้วท่านจะไปรูปคำยังไงท่านต้องพูดออกมาอย่างฉะฉานตามหลักความจริงที่รู้อยู่เห็นอยู่ภายในองค์ของท่านเองแล้วนั่นแหละขอให้ทุกท่านประพฤติปฏิบัติให้มีความเห็นภัยเสมออย่านอนใจสิ่งอะไรก็ตามอย่าถือเป็นของสำคัญยิ่งกว่ากิเลสที่มันฝังใจอยู่เวลานี้ที่จะแก้จะถอดจะถอนปราบปรามมันสิ้นซากไปจากใจนี้เป็นสิ่งสำคัญมากแต่นั้นไม่สำคัญเพียงอาศัยไปวันหนึ่งเท่านั้นอาหารการบริโภคปัจจัยต่างๆจีวรสบงที่อยู่ที่อาศัยเพียงได้อาศัยไปเพื่อการประกอบความเพียรและความสะดวกขอให้ความเพียรสะดวกเถิดอะไรสะดวกหมดตรงนี้เป็นสำคัญอะไรจะสะดวกจะสมบูรณ์ก็ตามถ้าความเพียรไม่สะดวกแล้วไม่เป็นท่ายึดอันนี้เป็นหลักไปอย่างอาหารสำหรับวัฏฏะวันตานี้มันเหลือเฟือซะพอแล้วเท่าที่จะปฏิบัติมาเพราะธรรมนั้นมักจะเจริญรุ่งเรืองแก่จิตใจของผู้ปฏิบัติโดยวิธีบกพร่องขาดเขินเฉียมอดอยากขาดแคลนพูดง่ายๆทำไม่ค่อยเกิดในสถานที่สมบูรณ์พูนผลด้วยปัจจัยสี่จำให้ดีครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านพาดำเนินมาอย่างนี้อย่างท่านอาจารย์มั่นท่านอาจารย์เสาเป็นต้นในสมัยปัจจุบันนี้ปัญหาอยู่แต่ที่อดอยากขาดแคลนโดยไม่สนใจกับสิ่งนั้นว่าจะมาเป็นอุปสรรคอะไรเลยแต่มุ่งเพื่อการประกอบความภาคเพียรด้วยความสะดวกสบายท่านต่างหากท่านจึงหาอยู่ในที่เช่นนั้นอยากขาดแคลนท่านไม่สนใจขอให้ทำสมบูรณ์ภายในใจการประกอบความเพียรไม่ขาดวักขาดตอนเป็นที่สะดวกสบายนั้นเป็นที่ต้องการสำหรับท่านนักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แม้ท่านพ้นทุกข์ไปแล้วท่านก็ถือเป็นอัธยาศัยอีกด้วยซ้ำท่านไม่กังวลกับอุตุปัจจัยทายทานทั้งหลายเพียงอาศัยไปวันหนึ่งท่านได้อยู่สะดวกสบายในระหว่างขันธ์กับจิตในสถานที่ที่เหมาะสมเช่นนั้นท่านเป็นที่พอใจจนถึงอายุขัยของท่านจำให้ดีถึงได้พูดเสมอถ้าวันไหนอาหารมากๆทำให้วิตกวิจารก็จะทำงานมันเป็นเองนั่นเป็นเรื่องของศรัทธาญาติโยมของเขาต้องการบุญเจตนาคนละประเภทเขาไม่ผิดเราไม่ผิดถ้าเราปฏิบัติตัวของเราถูกถ้าเราปฏิบัติตัวของเราต่อสิ่งทั้งหลายแล้วนั้นไม่ถูกเขาถูกแต่เราผิดเป็นไปได้ให้รู้เราอย่าให้ปากให้ลิ้นมันแซงทำมันเดินล้ำหน้าทำอะไรก็ตามรถอะไรก็ตามสู้รถทำไม่ได้อย่าให้ลิ้นมันแซงทำได้อย่าให้ท้องให้ปากมันเหยียบย่ำทำลายทำรู้ตัวเสมออาหารประเภทใดเมื่อมันเป็นไปเพื่อ
ความสะดวกสบายในการประกอบความภาคเพียรของเราเนี่ยสำคัญมากอันนั้นละดีเราอย่าไปหลงตามโลกตามสารอาหารเพศนั้นประณีตบรรจงอันนี้ทำช้าเร็วตามนั่นเป็นเรื่องของโลกที่สกปรกภายในจิตใจต่างหากกิเลสมันหลอกแต่ถือว่าเป็นเยี่ยมถือว่าเป็นประณีตบรรจงความจริงมันสกปรกในหัวใจของสัตว์แต่ใจที่สะอาดอันใดที่เป็นอัตเป็นธรรมอาหารประเภทใดที่มันเป็นไปเพื่อธาตุขันธ์ได้รับความสะดวกสบายไม่กำเริบเสบสารแม้จิตใจได้รับความสะดวกสบายในการประกอบความภาคเพียรนั่นแหละคืออาหารสัพพายะให้ถือว่าจุดนั้นนี่คือธรรมเรื่องความสมมตินิยมเอาแน่ไม่ได้รายาขมายกีดขวางลวงใจเราจะหาธรรมเกิดที่ใจไม่ได้การเรียนธรรมก็เป็นสมควรตอนนี้ผู้มีความตั้งใจที่จะทำจิตใจให้หลุดพ้นจากความทุกข์ต้องเป็นผู้มีความเพียรและจะต้องมีสติมีปัญญามีศรัทธาถ้าหากว่าการจะเดินจงกรมก็ขี้เกียจจะนั่งสมาธิเพื่อบังคับจิตใจเข้าสู่ความสงบจากความวุ่นวายของกิเลสก็เกิดความท้อแท้อ่อนแอนั่นคือกิเลสเข้าทำงานเข้ากีดขวางเพราะสิ่งเหล่านี้มีอำนาจมากในหัวใจของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหัวใจของนักปฏิบัติทุกคนเราจึงต้องต่อสู้ด้วยความเพียรทุกข์หรือไม่ทุกข์ความเพียรเป็นหลักใหญ่กว่าความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายถ้าหากไม่ผ่านสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราก็จะไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรผู้ปฏิบัติไม่รู้ว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรเป็นธรรมสุดท้ายก็เอาแต่กิเลสไปเรื่องความทุกข์ทั้งหมดรวมอยู่ที่ใจทุกข์อยู่ตรงไหนให้ไปพิจารณาที่ตรงนั้นค้นหาเหตุหาผลของความทุกข์มันเกิดมาจากไหนตัวที่ทำให้เกิดทุกข์อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของต่างๆถ้าเป็นคนฉลาดโดยหลักธรรมแล้วกิเลสก็ต้องลดน้อยถอยลงไปจนกระทั่งสิ้นซากไปหมดไม่มีเหลือโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีโอกาสเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ